เดี๋ยวจะตำส้มตำกินกันค่ะทุกคนชูรสจ้ะแล้วก็ใส่พริกไปวันนี้จะตำเป็นเผ็ด5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เม็ดค่ะตำเลยใส่ชูรสไปแล้วจ้ะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็หั่นมะเขือเทศใส่ไปเลยจ้ะใส่ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เลยไม่มีถั่วฝักยาวนะจ๊ะแม่ตะนั้นจะซื้อเขาเมื่อกี้เมื่อเช้าพ่อค้าเหี่ยวก็เลยไม่เอา จะตำทะเลเดือดกินแต่ว่าไม่คลุกจ้ะจะเอาแปะแก้มเอาใส่มะนาวไปเลยจ้ะบ้านแม่ตะน้ำก็จะมีหนูแซ่บๆนิดนึงนะคะทุกคนอาจจะกินซ้ำๆนิดนึงเพราะว่าเป็นครัวบ้านๆทำกินจริงๆให้แสบมือเป็นแผลใส่น้ำตาลไปจ้ะจากนั้นจะใส่น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลาร้าเลยจ้ะทุกคนแล้วจะน้ำพูดว่าอะไรเมื่อกี้น้ำปลาร้าหรือเปล่าคะน้ำปลานะแล้วก็นี่น้ำปลาจ้ะใส่ไปเลยค่ะ1 ทัพพีแถมอีกจิ๊ดนึงเดี๋ยวจะกินกับขนมจีนค่ะอยากให้เขามีน้ำหน่อยเสียดายไม่ได้ละลายน้ำไอ้นั่นไม่ได้ละลายน้ำเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะต่อเลยจ้ะชูรสใส่ไปแล้วพร้อมพริกนะจ๊ะขันนัวนิดนึงค่ะขอเปรี้ยวอีกหน่อยขอหวานอีกนิดน้ำตาลมะพร้าวใส่ไปเมื่อกี้ไม่ค่อยหวานจะขอใส่น้ำตาลที่เราเคี่ยวกันจ้ะแม่แต่น้ำก็จะใส่เส้นไปเลยทั้งหมดเลยพกใหญ่เลยใส่จานใส่ถาดไม่ใช่จานจ้ะเสียวฟันนิดนึงนะจ๊ะทุกคนพร้อมแล้วค่ะทุกคนตำถาดของเรามันก็เป็นถาดพอดีค่ะของเครื่องมันเยอะ
ตำทะเลเดือดตำอะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่นะแม่ต้นน้ำจะใส่ขนมจีนไปหน่อยนึงเพราะต้นน้ำส่วนมากเขาจะกินเส้นมะละกอจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่เสร็จเรียบร้อยจ้ะทุกคนเครื่องเราก็มีปลาหมึกต้มปูอัดแล้วก็มีกุ้งค่ะลูกกุ้ง แล้วก็มีหอยที่เหลือจากทำคลิปกุ้งถังค่ะก็มีขนมจีนผักแม่ต้นน้ำมีแค่ผักชีฝรั่งผักชีไทยแล้วก็ต้นหอมจ้ะแล้วก็ส้มตำที่เราตำกันก็มีไข่ต้มเหลือหน่อยนึงจ้ะแล้วก็มีแคบหมูอีกอย่างนะถาดเบิ่มเลยค่ะทุกคนลองทำทานดูนะคะแม่ต้นน้ำให้ชิมไม่ดูนะเดี๋ยวแม่ต้นน้ำจะไปกินกับลูกจ้ะ ฝากรับชมคลิปอื่นๆด้วยนะคะทุกคนแม่ต้นน้ำส่งแค่นี้นะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ